สวัสดีค่ะเพื่อนๆแอลโซซิตี้ทุกท่านไหนใครเป็น FC วิสกี้กันบ้างคะคอมเมนต์มาบอกแอดหน่อยที่ถามก็เพราะว่าวันนี้แอดมีเกร็ดความรู้สนุกๆเกี่ยวกับหนึ่งในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกซึ่งก็คือวิสกี้นั่นเองค่ะการันตีได้เลยค่ะว่าคลิปนี้จะสนุกได้ความรู้เอาไปโม้กับเพื่อนๆร่วมวงได้แน่นอนกับ L The Top EP 14 40 เรื่องที่คุณไม่เคยรู้เกี่ยวกับวิสกี้คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อสาระและเกร็ดความรู้มิได้มีเจตนาโฆษณาหรือขายของแต่อย่างใดทุกวันที่ 16 พฤษภาคมของทุกปีคือวันวิสกี้โลกซึ่งจะมีการจัดงานเฉลิมฉลองให้แก่วิสกี้ใน 47 ประเทศทั่วโลกมาร้องเพลง Happy Birthday กันค่ะ 2. แม้ว่าในปัจจุบันจะมีสายพันธุ์ข้าวบาเล่มากมายกว่า 300,000 ชนิดแต่มีเพียงไม่กี่ชนิดเท่านั้นนะคะที่ได้รับการพิจารณาว่าเหมาะสำหรับการผลิตวิสกี้ 3. ข้อกำหนดที่เรียกวิสกี้ขวดนั้นว่าสกอตวิสกี้ได้จะต้องมีอายุการบ่มเป็นเวลา 3 ปีขึ้นไปและจะต้องมาจากประเทศสกอตแลนด์เท่านั้น 4. เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าสกอตวิสกี้เนี่ยเคยทำยอดส่งออกต่างประเทศต่อปีได้ถึง 5,000 ล้านปอนด์หรือเทียบเท่า 20% ของยอดส่งออกอาหารและเครื่องดื่มของสหราชอาณาจักรเลยทีเดียว 5. สกอตแลนด์มีค่าเฉลี่ยในการส่งออกสกอตวิสกี้สูงถึง 42 ขวดต่อวินาทีสุดยอดไปเลย 6. เจ้าสกอตวิสกี้ส่วนใหญ่ที่ส่งออกไปขายต่างประเทศนั้นอยู่ในประเภทเบลนด์มากกว่าซิงเกิลเมาล์นะคะ 7. ประเทศสกอตแลนด์ให้ความสำคัญกับสกอตวิสกี้มานานนมโดยได้ทำการเก็บภาษีวิสกี้เข้ารัฐอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปีค.ศ. 1644 นั่นแน่ 8. อย่างไรก็ตามวงการสกอตวิสกี้เคยอยู่ในจุดตกต่ำสุดๆโดยทางการได้สั่งหยุดการผลิตทั้งประเทศระหว่างปี 1757 ถึง 1760 เนื่องจากการเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ในช่วงนั้นไม่ดีเอามากๆเลย 9. จากจำนวนประชากร 5.4 ล้านคนกับวิสกี้ 20 ล้านถังตามร้านทั่วประเทศทำให้สกอตแลนด์มีตัวเลขที่น่าทึ่งก็คือมีวิสกี้เกือบ 4 ถังต่อประชากร 1 คนโอ้โหสุดยอด 10. ในช่วงปี 1800 โรงกลั่นในสกอตแลนด์จะมีเสียงระฆังดังตลอดทั้งวันซึ่งทุกครั้งที่เสียงดังขึ้นนั้นมันหมายความว่าพนักงานจะได้รับอนุญาตให้ดื่มวิสกี้เป็นการผ่อนคลายค่ะ 11. หากนำถังบาร์เรลในการทำสกอตวิสกี้มาวางเรียงกันจะทำให้มีระยะทางถึง 30,000 กิโลเมตรหรือเทียบเท่ากับการเดินทางไปกลับ 6 รอบจากเมืองเอดินบะระ ประเทศสกอตแลนด์ถึงมหานครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาเลยล่ะ 12. แท้จริงแล้วจอห์น เจมสันผู้ก่อตั้งแบรนด์ไอริชวิสกี้ชื่อดังอย่างเจมสันส์คือคนสกอตแลนด์แท้ๆนะคะ 13. อีกเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับจอห์น เจมสันก็คือเขาเป็นเหลนของเกอร์เลียเมอร์มาคอนี่ซึ่งเป็นผู้บุกเบิกการส่งสัญญาณวิทยุของโลกโอ้โหด่างเงาไม่ธรรมดาจริงๆ 14. ซันทอรี่ผู้ผลิตเครื่องดื่มรวมถึงวิสกี้ยักษ์ใหญ่จากประเทศญี่ปุ่นมีสายพันธุ์ยีสต์เป็นของตัวเองชื่อว่า Centaureus lactobacillus 15. รู้หรือไม่คะเพื่อนๆว่า 95% ของเบอร์เบิลวิสกี้ทั่วโลกมาจากการผลิตในรัฐเคนตักกี้ประเทศสหรัฐอเมริกา 16. รัฐเคนตักกี้มีจำนวนการผลิตถังบาร์เรลในการใช้บ่มเบอร์เบิลวิสกี้มากกว่าการกำเนิดเด็กทารกเสียอีก 17. มีกฎหมายที่ชัดเจนว่าเบอร์เบิลที่มีอายุมากกว่า 2 ปีแต่น้อยกว่า 4 ปีจะต้องมีข้อความระบุอายุบนฉลากทุกขวด 18. ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 โรงกลั่นเบอร์เบิลวิสกี้จำนวนมากได้ถูกแปลสภาพให้เป็นโรงงานผลิตน้ำมันรวมถึงโรงงานผลิตยาปฏิชีวนะด้วยนะ 19. วิสกี้ถูกยกให้เป็นเครื่องดื่มระดับทางการของรัฐอลาบามาในประเทศสหรัฐอเมริกา 20. ถังบ่มวิสกี้ของแมคเคลเลนได้สร้างสถิติโลกเมื่อปี 2019 ในฐานะถังบ่มวิสกี้ที่แพงที่สุดสนนราคาอยู่ที่ 572,000 ดอลลาร์หรือเกือบ 20 ล้านบาทเลยนะเพื่อนๆ 21. ปัจจุบันแมคเคลเลนถือสถิติโลกอีกหนึ่งอย่างก็คือพวกเขาเป็นแบรนด์ที่บรรจุวิสกี้ใส่ขวดที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยมีความสูงถึง 1.8 เมตร 22. แรกเริ่มเดิมที Mountain Dew มีความตั้งใจที่จะทำบริษัทเพื่อขายวิสกี้ก่อนจะผันตัวมาทำเป็นเครื่องดื่มซอฟต์ดริงก์จนดังกระฉ่อนไปทั่วโลก 23. Glenfiddich สกอตวิสกี้ชื่อดังตั้งใจออกแบบขวดอย่างมีความหมายโดยรูปทรงเป็นสามเหลี่ยมเพื่อแสดงถึงเสาหลักสามประการของการผลิตวิสกี้นั่นก็คืออากาศน้ำและข้าวบาเล่ 24. ผู้ผลิตวิสกี้จากฝั่งญี่ปุ่นจะไม่ค่อยนิยมแลกเปลี่ยนถังบ่มวิสกี้กันสักเท่าไหร่นะคะเนื่องจากเป็นการแข่งขันในตลาดค่อนข้างสูงหรือเรียกง่ายๆว่าจะเติมเก็บกันอย่างเดียวค่ะ 25. แฟรงค์ ซินาตรานักร้องระดับตำนานชาวอเมริกันที่เสียชีวิตไปเมื่อปี 1998 ถูกฝังร่างไปพร้อมกับขวดแจ็คแดเนียลส์เครื่องดื่มที่เขาโปรดปราน
26. วิสกี้อเมริกันที่ยังไม่ผ่านกระบวนการบ่มตามมาตรฐาน ฝั่งคุณพี่มะกันเขาจะมีศัพท์เรียกกันว่าหมาขาว หรือเอาง่ายๆก็คือของเกย์ที่ถูกปลอมแปลงมาอีกทีค่ะ 27. บิล วิลสันผู้ร่วมก่อตั้ง Alcoholics Anonymous หรือองค์กรบำบัดสุรายักษ์ใหญ่ของอเมริกาที่ก่อตั้งเมื่อ 88 ปีก่อน ของวิสกี้เพื่อดื่มก่อนเสียชีวิตบนเตียงรักษาตัว แต่สุดท้ายคำขอนั้นก็ถูกปฏิเสธไป 28. อาร์ตเบกผู้ผลิตวิสกี้ชื่อดังเคยทำการทดลองการบ่มวิสกี้แบบสุดโต่งโดยการส่งตัวอย่างวิสกี้ไปยังสถานีอวกาศนานาชาติเพื่อวัดผลกระทบว่าการไม่มีแรงโน้มถ่วงนั้นจะส่งผลต่อรสชาติของวิสกี้หรือไม่ 29. ในช่วงต้นปี 2018 มีการก่อตั้งกองทุนเพื่อการลงทุนเกี่ยวกับวิสกี้เป็นครั้งแรกของโลก โดยมีชื่อว่ากองทุนซิงเกิลมอลต์ซึ่งนักลงทุนจะสามารถซื้อวิสกี้หายากมาลองชิมได้ แต่จะเป็นการแบ่งขายบางส่วนเท่านั้นสำหรับไดไอเทมนะคะ 30. ในแถบลาตินอเมริกา บางประเทศจะพูดคำว่าวิสกี้แทนคำว่าชีสเวลายิ้มถ่ายรูปไหนเพื่อนๆลองพูดสิคะวิสกี้ 31. สมาพันธ์สุราแห่งฝรั่งเศสเคยเผยว่าวิสกี้คือสุราที่มียอดขายปลีกสูงที่สุดในประเทศ โดยมีอัตราส่วนอยู่ที่ 47.2% ขณะที่คอนยักมียอดขายเพียง 0.7% เท่านั้น 32. รู้หรือไม่วิสกี้มีค่าเฉลี่ยปริมาณแคลอรี่ต่อขวดเพียง 64 เท่านั้น ซึ่งน้อยกว่ากล้วย1 ลูกเสียอีก 33. เซอร์นิโคลา เทสลา นักประดิษฐ์ชาวอเมริกันระดับตำนาน ดื่มวิสกี้ทุกวัน เพราะเขาคิดว่าจะทำให้ตัวเองอายุยืนถึง 150 ปี แต่น่าเสียดาย เขาจากโลกนี้ไปในวัย 86 ปี 34. ในประเทศไอซ์แลนด์ มีโรงกลั่นวิสกี้เพียง 2 แห่งเท่านั้น ซึ่งทั้ง 2 แห่งใช้มูลแกะแทนถ่านหิน ในการทำไปเป็นเชื้อเพลิงในการเผาข้าวบาเล่ 35. โอเวอร์เต็ด แกลนลิเวต ปี 1862 คือหนึ่งในขวดสกอตวิสกี้ที่เก่าแก่ที่สุดของโลก โดยขวดนี้ได้ถูกเปิดในปี 2017 ซึ่งไม่ได้เปิดมาดื่มนะคะ แต่นำวิสกี้สุดแสนจะหายากมาหยดเพื่อเก็บใส่ในนาฬิกาสวิสจำนวน 50 เรือน ซึ่งราคาแพงที่สุด มีราคามากกว่า 35,000 ปอนด์ หรือเกือบ 1,500,000 เลยทีเดียวเพื่อนๆ 36. มีทหารราบของพระราชินีอลิซาเบธท่านหนึ่ง ถูกตัดเงินเดือนและลดยศ ที่เป็นผลกรรมมาจากที่เขาดันไปเล่นพิเรนไปป้อนวิสกี้ให้สุนัขของราชวงศ์ในงานปาร์ตี้งานหนึ่ง 37. สองพี่น้องชีวัสใช้เวลาในการทำธุรกิจขายของชำมาเกือบ 50 ปี ก่อนที่จะตัดสินใจหันมาผลิตวิสกี้จนเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกในแบรนด์ชีวัสรีกอล 38. ผู้รอดชีวิตจากเรือไททานิคท่านหนึ่งเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขารอดชีวิตจากอุณหภูมิจุดเยือกแข็งของน้ำทะเลตอนที่เรือจมได้ก็เพราะว่าก่อนหน้านั้นได้ดื่มวิสกี้เข้าไปเยอะมากๆ 39. ผู้ผลิตวิสกี้ยุคใหม่กำลังมองหาส่วนผสมใหม่ๆในการทำวิสกี้ เช่น การใช้ควีนัวมาทดแทนธัญพืชแบบดั้งเดิม 40. ครั้งหนึ่งเคยมีการห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเขตพื้นที่ที่แจ็คแดเนียลส์ดำเนินกิจการอยู่ อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันทางการก็ได้ทำการยกเลิกกฎดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแหมพี่แจ็ครุ่นใหญ่จริงๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆเกร็ดความรู้เกี่ยวกับวิสกี้ที่แอดไปหามาให้ เพื่อนๆสนุกกันไหมคะ สุดท้ายนี้เช่นเคยค่ะ ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี Real Fan Travel and Sport ทัวร์กีฬาระดับแนวหน้าของประเทศ ที่พร้อมจะพาทุกท่านไปสัมผัสประสบการณ์สุดล้ำค่า ดูบอลคู่สำคัญต่างๆทั่วโลก กินดี อยู่สบาย ดูแลประทับใจ ตั้งแต่ก่อนไปจนถึงกลับบ้านเราเลยล่ะค่ะ หากเพื่อนๆสนใจแอดทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างแล้วนะคะสำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน เจอกันอีพีหน้านะ สวัสดีค่ะ